อยากรู้กันไหมอารยธรรมอียิปต์เนี่ยหายไปไหนสวัสดีค่ะวิจารณ์ชาแนลพอยต์วิวค่ะทุกวันนี้เนี่ยนะคะเวลาที่เราไปประเทศที่เป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่เนี่ยเราจะเห็นความเชื่อมโยงของคนเหล่านั้นกับอารยธรรมโบราณใช่ไหมอย่างเราไปอินเดียชัดมากเราจะเห็นคนอินเดียก็ยังห่มสารีอยู่ยังไปเทวาลัยยังบูชาเทพเจ้าอยู่ไปจีนเนี่ยต่อให้เขามีปฏิวัติวัฒนธรรมไปแล้วทุกวันนี้เราก็ยังเห็นเขาใส่ฮั่นฝูเรายังเห็นเขาไหว้ไหว้เจ้ากันอยู่บ้างเข้าวัดมูอะไรกันไปทางกรีกโรมันโอเคแหละเราอาจจะไม่ได้เห็นใครบูชาซุสบูชาโพไซดอนอะไรอย่างนี้แล้วยกเว้นแถวบางโซนในประเทศไทยนะแต่ใดๆก็ตามนะคะเราก็ยังเห็นความเป็นกรีกโรมันผ่านการออกแบบสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆอยู่คือมันยังมีความเชื่อมโยงกันอยู่อะในขณะที่ถ้าใครเคยไปอียิปต์นะไม่นับพวกโบราณสถานต่างๆที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าทำไมคนอียิปต์ไม่มีความเป็นอียิปต์เลยภาษาเขาก็ไม่ได้ใช้ภาษาแบบที่เขียนอยู่ตามฝาผนังการแต่งกายก็ดูเป็นแบบชาวอาหรับดูเป็นชาวมุสลิมไม่เห็นได้แต่งตัวแบบชาวอียิปต์เลยยกเว้นคอสเพลย์กับเล่นหนังอ้าวแล้วสรุปอารยธรรมอียิปต์เนี่ยมันหายไปไหนมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมมันถึงล่มสลายไปวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะนี่ทุกคนอยากไปเที่ยวอินเดียกับวิวไหมคะพอยต์วิวออนทัวร์กลับมาแล้วตอนนี้พอยต์วิวออนทัวร์มีทริปใหม่ล่าสุดนะคะทริปอินเดียค่ะจะพาทุกคนไปดูทัชมาฮาลด้วยตาของตัวเองเลยนี่คือ1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะได้ฟังเรื่องราวความรักเข้มข้นระหว่างพระเจ้าชาจาฮานกับพระนางมุมตัชแล้วยังเรื่องการเมืองการชิงบัลลังก์ของราชวงศ์โมกุลอีกไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุเป็นองค์ที่เขาว่ากันว่าสามารถพิสูจน์ได้ทางโบราณคดีมากที่สุดยังไม่พอวิวจะพาทุกคนไปที่เทวาลัยพระลักษมีใครเป็นสายฟังดราม่าระดับเทพเดี๋ยววิวเล่าให้ฟังในเทวาลัยเลยทริปนี้เหมาะกับใครที่ยังไม่เคยเปิดใจไปอินเดียอยากลองไปแต่อยากกินหรูอยู่สบายเพราะว่าเราพักกันแบบ5 ดาวใครกินเครื่องเทศไม่เป็นไม่ต้องห่วงค่ะเพราะวิวก็ไม่กินเราจะกินอาหารไทยอาหารจีนกันบอกเลยว่าใครยังไม่เคยเปิดใจอินเดียนะคะไปทริปนี้ติดใจแน่นอนค่ะเราเดินทางกันช่วงเดือนกันยายนค่าใช้จ่ายเริ่มต้น 76,999 บาทใครจะนอนเดี่ยวหรือว่าจะอัปเกรดเป็น BC ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะสนใจอยากรู้รายละเอียดทริปเพิ่มเติมติดต่อมาได้ที่ inbox Facebook Point of View เลยค่ะแล้วอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกับวิวนะคะถ้าเราย้อนไปดูอารยธรรมอียิปต์โบราณเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่านี่คืออารยธรรมที่เก่าแก่มากๆของโลกเหมือนที่วิวเคยบอกหลายๆคลิปแหละว่าเขาอยู่หลายพันปีมากนะถึงขนาดที่คนชอบเปรียบเทียบกันว่าคลีโอพัตราที่7ที่ดังๆเนี่ยยังใกล้กับยุคของพวกเรามากกว่าคลีโอพัตราใกล้กับมหาพีระมิดแห่งกีซ่าที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกนั่นแหละค่ะเขาอยู่มาหลายพันปีเบอร์นั้นเลยประเด็นคือแล้วอารยธรรมเนี่ยมันหายไปตอนไหนก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีจุดใดจุดหนึ่งที่มันแบบดีดนิ้วโป๊ะแล้วหายไปทันทีนะคะแต่ว่าอารยธรรมเนี่ยมันค่อยๆล่มสลายค่อยๆโดนกลืนไปในแต่ละยุคแต่ละสมัยค่ะเริ่มจากยุคแรกเลยที่ความเป็นอียิปต์เนี่ยเริ่มร่อแร่คืออียิปต์อ่ะเขาอยู่เป็นอียิปต์มานานมากๆแล้วใช่ไหมหลายพันปีตั้งแต่สมัยอาณาจักรเก่าอาณาจักรกลางอาณาจักรใหม่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าอียิปต์อยู่กลางทะเลทรายไม่น่าจะมีศัตรูไม่น่าจะมีอะไรจริงๆเขามีศัตรูมาตลอดเขารบกับกลุ่มคนนั่นกลุ่มคนนี้แต่ในช่วงอาณาจักรใหม่เนี่ยนะคะหลังจากอียิปต์เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองพุ่งถึงขีดสุดฟาโรห์ยุคหลังๆเนี่ยไม่ได้เก่งกาจเท่ายุคแรกๆแล้วค่ะเราจะเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยฟาโรห์คือผู้ทรงอำนาจที่สุดคือแบบหัวหน้านักบวชที่ใหญ่ที่สุดคือคนที่คุมได้ทุกอย่างในอาณาจักรอียิปต์แต่ช่วงหลังๆเนี่ยนะฟาโรห์อ่อนแอถึงขนาดที่ว่าเหล่านักบวชทั้งหลายที่อยู่ในแต่ละวิหารเนี่ยเริ่มใหญ่ถึงขนาดสามารถควบคุมฟาโรห์ได้แถมบางช่วงพวกขุนนางอะไรก็ขึ้นมามีอำนาจอีกดังนั้นมันเกิดการแย่งอำนาจกันภายในค่ะเหตุการณ์เหล่านี้เหมือนกับการแปะป้ายบอกหน้าบ้านไว้เลยว่าตอนนี้อารยธรรมของเรากำลังอ่อนแอร่อแร่มากๆมันก็เลยเชิญชวนให้เหล่าอารยธรรมอื่นๆที่อยู่รอบๆเขาเนี่ยนะที่ก็ตีกันมาตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยอยากจะเข้ามายุ่งกับอียิปต์มากขึ้นทางตะวันตกพวกชนเผ่าลิเบียก็อยากจะมาหุบพื้นที่บางส่วนของอียิปต์เพราะอียิปต์มีลุ่มแม่น้ำไนล์ซึ่งอุดมสมบูรณ์มากท่ามกลางทะเลทรายเหล่านั้นนะคะทางเหนืออียิปต์ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็มีพวกชาวทะเลที่อยากจะมาตีเขาเป็นระยะลงไปทางใต้ก็เจอชาวนูเบียซึ่งตีกันมาตลอดประวัติศาสตร์มองไปทางตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้ยิ่งหนักที่สุดเลยเพราะว่าเจอพวกอารยธรรมอัสซีเรียกับพวกเปอร์เซียซึ่งเป็นจักรวรรดินักรบที่น่ากลัวทั้งคู่นะคะเจอแบบนี้เข้าไปบ่อยๆแถมฟาโรห์ก็อ่อนแอมันก็มีหลายยุคหลายสมัยและที่อียิปต์เนี่ยโดนคนนอกเข้ามายึดบ้างอะไรบ้างยึดไปยึดมาแต่บางทีก็ตีกลับมาได้บ้างจนสุดท้ายเนี่ยนะคะมาโดนยึดครั้งใหญ่เลยก็คือพวกเปอร์เซียเนี่ยสามารถเข้ามายึดอียิปต์ได้เขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงสุดท้ายแล้วที่มีฟาโรห์ที่เป็นเชื้อสายอียิปต์แท้ๆได้ขึ้นปกครองอียิปต์ก็คือฟาโรห์เนกทาเนโบที่2นะคะหลังจากนั้นจักรวรรดิเปอร์เซียที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็ฮุบอียิปต์เข้าไปแล้วก็มาปกครองอียิปต์ค่ะแต่อารยธรรมอียิปต์เนี่ยก็ยังไม่ได้หายไปโดยสมบูรณ์ยุคนั้นนะคะยังอยู่ของ
ของมันอยู่ตรงนั้นแหละค่ะเพราะว่าชาวเปอร์เซียต่อให้มายึดอียิปต์ได้เขาก็ไม่เกลียดอารยธรรมอียิปต์เขาก็ยังปล่อยให้อียิปต์ใช้ชีวิตแบบเดิมต่อไปเธอจะทำมัมมี่เธอจะสลักอักษรฮีโรกริฟิกอะไรก็เรื่องของเธอไปฉันแค่ปกครองเธอเอาไว้ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันก็ทำให้อียิปต์เนี่ยไม่ได้แฮปปี้กับเปอร์เซียหรอกก็รู้สึกว่าทำไมฉันต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของเปอร์เซียด้วยแต่ชาวอียิปต์ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะจุดเปลี่ยนนี้ยังไม่ใช่จุดเปลี่ยนใหญ่ค่ะจุดเปลี่ยนใหญ่กับอารยธรรมอียิปต์เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากเปอร์เซียยึดไปแล้วปรากฏว่ามันมีอีกจักรวรรดิหนึ่งซึ่งเกลียดเปอร์เซียเหมือนกับอียิปต์เลยแล้วก็ตีกับเปอร์เซียมาตลอดนั่นก็คือชาวกรีกนะคะหรือถ้าเอาแบบเป๊ะๆเลยก็คืออาณาจักรมาซิโดเนียของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชค่ะที่อเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยเกลียดเปอร์เซียอยู่แล้วเหมือนกับคลิปที่วิวเคยเล่าไปอะไรไปเรื่องกลิ่นปากก่อให้เกิดสงครามอะไรนะคะสามารถย้อนไปดูตรงนั้นได้ใดๆก็ตามอเล็กซานเดอร์เนี่ยเขายึดแผ่ขยายอำนาจใหญ่มากอยู่แล้วแน่นอนว่าอียิปต์ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาเล็งไว้เขาก็สามารถมายึดอียิปต์ได้นี่แหละและด้วยความที่อียิปต์เนี่ยเกลียดเปอร์เซียมากก็ดีใจนะคะที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มายึดตัวเองได้รู้สึกว่านี่แหละคือผู้ปลดปล่อยชั้นจากเปอร์เซียก็เลยยกย่องพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชมากถึงขนาดที่ทำพิธีแต่งตั้งพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เป็นฟาโรห์อะไรไปเลยทีนี้จุดนี้นี่แหละคือจุดที่หลายๆคนพูดไม่เหมือนกันนะคะถ้าสมมติเราไปอ่านประวัติศาสตร์อียิปต์แบบระดับเบสิกเขาจะยังถือว่าหลังจากนี้ยังมีฟาโรห์อยู่เพราะว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ถูกแต่งตั้งเป็นฟาโรห์ยุคหลังๆหลังจากนั้นก็ยังถือตำแหน่งฟาโรห์ต่อไปแต่ในบางตำราก็จะบอกว่าไม่แล้วตอนนี้เขาไม่ได้นับเป็นอียิปต์แล้วนะเพราะอียิปต์คืออาณาจักรเก่ากลางใหม่แต่ว่ายุคนี้เขาจะนับว่าเป็นยุคที่ได้รับอิทธิพลต่างชาติเรียบร้อยแล้วคือเป็นราชวงศ์ต่างชาติเข้ามาปกครองเวลาถ้าเราไปอียิปต์เนี่ยไกด์ชาวอียิปต์จะบอกเลยว่านี่ไม่ใช่อียิปต์อันนี้คือกรีกทั้งที่ยังมีฟาโรห์ปกครองอยู่นะแต่มันไม่ใช่ฟาโรห์อียิปต์แท้แล้วไงนั่นแหละค่ะพอพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชขึ้นปกครองมันก็เป็นจุดเปลี่ยนตรงนี้เพราะว่ามันเป็นการปักหมุดชัดเจนแล้วว่าแบบคนที่มาปกครองเป็นคนละกลุ่มชัดเจนเลยคือเปอร์เซียมันยังมีความแบบกึ่งแบบเหมือนจะทะเลทรายเหมือนกันหรือเปล่าคือต่อให้เป็นคนละกลุ่มแต่มันก็มีหลายๆอย่างซ้ำกันในขณะที่ชาวกรีกมันแบบปึ๊บเลยไงมันไม่เหมือนกันแล้วอะใดๆก็ตามพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อียิปต์นานหรอกค่ะเพราะว่าต้องรีบไปรบที่อื่นต่อภารกิจหลักเขาไม่ใช่ยึดอียิปต์เขาจะไปแบบแผ่ขยายอำนาจของเขาใหญ่โตนะเขาก็จากไปรบที่อื่นแล้วเขาก็สวรรคตไปที่อื่นด้วยทีเนี้ยหลังจากยุคของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยเหล่าขุนพลของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็ตัดแผ่นดินของพระองค์ออกเป็นส่วนๆแล้วก็แยกกันไปปกครองค่ะคนที่ได้พื้นที่บริเวณอียิปต์ไปเนี่ยนะคะเป็นนายพลปาโตเลมีเขาก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นฟาโรห์ตั้งราชวงศ์ตัวเองชื่อราชวงศ์ปาโตเลมีตัวเองขึ้นปกครองเป็นฟาโรห์ปาโตเลมีที่1ซึ่งอย่าลืมว่าต่อให้ยังมีฟาโรห์เหมือนเดิมแต่นายพลปาโตเลมีเป็นชาวกรีกแล้วนะคำถามคือแล้วอียิปต์ภายใต้การปกครองของชาวกรีกเป็นยังไงความเป็นอียิปต์มันหายไปเลยไหมกลายเป็นแบบจังหวัดหนึ่งของกรีกเลยไหมก็ไม่ค่ะความเป็นอียิปต์ยังอยู่เพราะว่าชาวอียิปต์เนี่ยมันมีปริมาณเยอะมากราชวงศ์มีแค่ไม่กี่คนราชวงศ์เนี่ยเขาเป็นคนนอกเข้ามาเขาก็ยังอยากให้ชาวอียิปต์เนี่ยยอมรับเขาจะไปบอกว่าเฮ้ยทุกคนเลิกบูชาเทพหันมาบูชาซุสมันก็ไม่ได้ไงเดี๋ยวแบบเกลียดกันทะเลาะกันขึ้นมาเดี๋ยวเรื่องใหญ่การปกครองของราชวงศ์เนี่ยก็เลยกลายเป็นลักษณะแบบอียิปต์ก็ไม่ใช่กรีกก็ไม่เชิงครึ่งกลางๆผสมปนเปกันไปยุคนี้จะเป็นยุคที่มีความกรีกเข้าไปผสมกับความอียิปต์ดังนั้นนักวิชาการบางคนก็จะเรียกยุคนี้ของอียิปต์ว่ายุค Hellenistic period ก็คือมีความเป็นเฮเลนมีความแบบว่าชาวกรีกเข้ามาผสมกันอย่างแรกที่สุดเลยที่ชัดที่สุดในยุคนี้นะคะก็คือเรื่องภาษาค่ะฟาโรห์ราชวงศ์ใหม่ที่เข้ามาปกครองเนี่ยนะเขาไม่พูดภาษาอียิปต์เขาเป็นชาวกรีกเขาก็พูดภาษากรีกสิดังนั้นเรื่องการปกครองเรื่องอะไรต่างๆเขาใช้ภาษากรีกหมดจากเดิมภาษาอียิปต์เนี่ยเป็นภาษาที่คนใช้ในชีวิตประจำวันมันก็เริ่มเปลี่ยนไปในการปกครองในการใช้ของชนชั้นสูงเขาก็ต้องพูดภาษากรีกตามผู้ปกครองหมดในขณะที่ภาษาอียิปต์ก็ค่อยๆถดถอยไปกลายเป็นภาษาที่ใช้ในพวกพิธีกรรมหรือแค่พวกนักบวชสวดกันแล้วก็มีแค่พวกชาวพื้นเมืองเนี่ยที่ใช้ซึ่งภาษาอียิปต์มันเป็นภาษาที่มันมีตัวอักษรหลายชุดอยู่แล้วถ้าพูดถึงตัวอักษรเนี่ยนะมันจะมีตัวอักษรฮีโรกริฟิกซึ่งเขาใช้ในพวกพิธีกรรมใช้ในพวกแบบจดจารึกฝาผนังต่างๆตัวอักษรที่2เนี่ยชื่อว่าเดโมติกซึ่งเดโมติกเนี่ยเป็นภาษาที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันแบบใช้ว่าจดจดบัญชีจดอะไรเขาแยกภาษากันชัดเจนทีนี้ฮีโรกริฟิกมันก็ค่อยๆเลือนหายไปจากชาวอียิปต์ค่ะเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วไงชนชั้นสูงจะมาจดฮีโรกริฟิกอะไรเขาพูดภาษากรีกกันไปหมดละดังนั้นฮีโรกริฟิกเนี่ยเหลือคนใช้อยู่น้อยมากๆในขณะที่เดโมติกเองก็ไม่ได้ฮิตเหมือนเดิมข้ามมาเรื่อยๆภาษามันค่อยๆหายไปเริ่มมีภาษากรีกเข้ามาใช้มากขึ้นแถมยังไม่พอใช้ไปใช้มามันชักผสมกันเกิดเป็นตัวอักษรชุดใหม่เป็นภาษาใหม่อีกที่เกิดจากตัวอักษรเดโมติกผสมกับตัวอักษรกรีกที่เขาเรียกว่าคอปติกซึ่งมันน่าจะใช้สะดวกกว่าภาษาอียิปต์แท้ๆดังนั้นสุดท้ายคอปติกเนี่ยเหลืออยู่ต่อไปได้นะคะในขณะที่ฮีโรกริฟิกกับเดโมติกเนี่ยค่อยๆหายแล้วก็หายไปในที่สุดค่ะส่วนในแง่ของพวกสถาปัตยกรรมพวกศิลปะก็เหมือนกันทุกคนใครไปเที่ยวอียิปต์นะโดยเฉพาะถ้าไปกับวิวนะคะวิวจะเล่าให้ฟังว่าบางวิหารเนี่ยเข้าไปถึงปุ๊บชี้บอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่วิหารอียิปต์เพราะว่าหัวเสามันไม่ใช่หัวเสาแบบอียิปต์แล้วแต่ว่าถ้าดูดีๆเฮ้ยทำไมหัวเสากรีกมันมาอยู่ตรงนี้อะไรตรงนี้คือช
าวกรีกเขาเข้ามาปกครองตรงนี้เขาก็เอารสนิยมแบบกรีกเนี่ยมาผสมกับสถาปัตยกรรมมาผสมกับศิลปะแบบอียิปต์แม้แต่ศาสนาเนี่ยนะคะมันยังไม่เพียวศาสนาอียิปต์เหมือนเดิมเลยคือแต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะแบบบูชาเทพเจ้าราเทพเจ้าอามุนเทพอะไรของเขาเยอะแยะใช่ไหมพอชาวกรีกเข้ามาเขาบอกจะไปบังคับให้บูชาซุสก็ไม่ได้อันนั้นผสมเลยแล้วกันก็เกิดมาเป็นลูกครึ่งเทพอียิปต์กรีกที่ชื่อว่าเซราปิสดูหน้าตาสิอียิปต์ตรงไหนกรีกชัดๆเนี่ยการผสมผสานพวกนี้เนี่ยนะคะมันทำให้ความอียิปต์ดั้งเดิมค่อยๆหายไปในขณะที่ความกรีกเนี่ยเติมเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้องยังบอกว่าความเป็นอียิปต์ก็ยังพอเหลืออยู่บ้างแหละเพราะว่าฟาโรห์ยุคปโตเลมีเขาก็ไม่ได้อยากหักหาน้ำใจคนขนาดนั้นเขาก็ยังมีความพยายามจะเป็นชาวอียิปต์อยู่นิดๆเช่นตอนแบบต้องทำพิธีบูชาเทพอะไรจริงจังเนี่ยจากเดิมเขาอยู่บ้านเขาอาจจะใส่ชุดกรีกนะแต่ว่าพอจะเข้าวิหารไปทำพิธีจริงจังเขาก็มีพิธีเปลี่ยนชุดเป็นชุดแบบอียิปต์ดั้งเดิมก่อนเข้าไปทำพิธีอะไรเงี้ยเขาก็มีของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยของคลีโอพัตตรานี่เป็นคนฉลาดมากและมีความพยายามจะซื้อใจคนใต้ปกครองตัวเองเยอะมากๆคลีโอพัตราที่7เนี่ยนะคะเป็นคนที่ทำให้ความเป็นอียิปต์เกือบจะกลับมาแล้วนะเพราะว่าเป็นฟาโรห์องค์แรกในราชวงศ์ปโตเลมีเลยที่เรียนภาษาอียิปต์พยายามพูดภาษาอียิปต์กับคนอียิปต์และแต่งตัวเองเนี่ยนะคะเป็นเทพีไอซิสคือกลับไปเหมือนยุคก่อนๆยุคโบราณที่บอกว่าฉันคือเหมือนแบบอวตารของเทพของเทพีลงมาเพื่อปกครองเธอถึงความเป็นอียิปต์เนี่ยมันจะกระเตื้องขึ้นมานิดนึงในสมัยคลีโอพัตราแต่สุดท้ายความเป็นอียิปต์ก็ต้านไม่อยู่ก็จำเป็นต้องหายไปพร้อมกับตัวคลีโอพัตรานี่แหละในช่วง30 ปีก่อนคริสต์ศักราชเพราะว่าคลีโอพัตราพ่ายแพ้ให้กับอาณาจักรโรมันสามารถเข้ามาตีมายึดอียิปต์ได้สำเร็จนะคะและความโรมันกับความกรีกเขาไม่เหมือนกันคอนเซปต์การยึดครองอาณาจักรใดๆเขาคนละเรื่องเลยกรีกเขาจะมีความแบบยึดได้เธอก็เป็นของเธอแบบเดิมไปเธอแค่ต้องรู้นะว่าเธออยู่ภายใต้การปกครองฉันในขณะที่โรมันไม่ใช่โรมันเนี่ยไปที่ไหนต้องเปลี่ยนที่นั่นให้เป็นโรมันถนนทุกสายต้องมุ่งสู่กรุงโรมเธอต้องเปลี่ยนชื่อให้เป็นโรมันด้วยเธอต้องเป็นจังหวัดหนึ่งของโรมันนะเธอต้องสร้างที่อาบน้ำแบบโรมันคิดดูว่าขนาดไปถึงอังกฤษซึ่งไกลโรมันมากๆเนี่ยเขายังไปสร้างโรมันบาสเป็นเมืองบาสที่ทุกวันนี้เราไปเที่ยวเลยคิดว่าอียิปต์จะรอดไหมไม่รอดจ้ะโรมันเข้ามาโรมันบอกเธอเลิกเป็นอียิปต์ได้ละเป็นโรมันเธอคือส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันเธอเป็นแค่จังหวัดหนึ่งไม่ต้องมีฟาโรห์ฉันไม่แต่งตั้งฟาโรห์มาปกครองฉันจะแต่งตั้งแค่ข้าหลวงมาเป็นเจ้าเมืองที่นี่พอแต่ข้าหลวงไม่ใช่ฟาโรห์นะไม่ต้องมาทำพิธีอะไรเหมือนกับฟาโรห์ขึ้นครองราชย์เนี่ยพอหัวเปลี่ยนแบบเนี้ยความเป็นอียิปต์ที่ยังพยายามจะหลงเหลืออยู่มันก็สานต่อค่อนข้างยากละคือในระดับหัวเชื่อว่าคงแทบจะหมดไปนะคะเพราะว่ามาแบบแสดงตัวเป็นอียิปต์จ๋าๆให้ข้าหลวงโรมันเห็นมันก็ไม่ได้ไงในขณะที่ระดับชาวบ้านอาจจะยังพอเหลืออยู่บ้างเพราะว่าห่างไกลแต่มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมขนาดพวกนักบวชที่เคยมีอำนาจในสังคมก็ไม่มีเหมือนเดิมแล้วอาจจะยังพอทำพิธีอยู่ได้บ้างเพราะว่าโรมันห้ามไม่หมดแต่จากเดิมที่มันผสมกรีกเข้าไปเยอะขนาดนั้นแล้วเจอความเป็นโรมันผสมเข้าไปอีกความเป็นอียิปต์มันก็ยิ่งเจือจางลงไปอีกแถมอิทธิพลของศาสนาคริสต์ช่วงนั้นก็เข้ามาเยอะแล้วด้วยเพราะอย่าลืมว่าแถวเยรูซาเล็มแถวอะไรที่เขาเผยแผ่ศาสนาคริสต์กันอยู่ห่างอียิปต์นิดเดียวเองดังนั้นไม่แปลกนะคะที่อียิปต์เนี่ยจะเป็นหนึ่งในพื้นที่แรกๆที่มีคนนับถือศาสนาคริสต์ของโลกค่ะหลายคนไม่รู้จุดนี้นะยิ่งในเวลาต่อมานะตัวโรมันเองเนี่ยเขาแตกเป็น2 ส่วนคือจักรวรรดิโรมันตะวันตกกับจักรวรรดิโรมันตะวันออกโรมันตะวันออกคือที่เราจะเรียกว่าเป็นแบบจักรวรรดิไบแซนไทน์ความเป็นอียิปต์ยิ่งแตกสลายหนักเลยทุกคนคือในแง่การปกครองก็ไม่ได้ต่างหรอกการปกครองก็ยังเป็นข้าหลวงโรมันเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมแต่ในแง่ศาสนาเนี่ยทีนี้เปลี่ยนหนักเลยเพราะว่าตอนที่เกิดจักรวรรดิไบแซนไทน์เนี่ยนะจำได้ไหมตรงนั้นมันมีกรุงคอนสแตนติโนเปิลก็แปลว่าจักรพรรดิคอนสแตนตินเกิดมาแล้วจักรพรรดิคอนสแตนตินเป็นจักรพรรดิโรมันองค์แรกที่อนุญาตให้นับถือศาสนาคริสต์ได้และประกาศว่าให้คริสต์เป็นศาสนาประจำของพวกชาวโรมันดังนั้นจากเดิมที่ชาวโรมันเนี่ยเขานับถือเหล่าเทพเจ้าหลากหลายองค์กันเขาก็ยังพอโอเคก้มแกล้มให้อียิปต์เนี่ยนับถือเทพเจ้าตัวเองได้แต่พอจักรพรรดิคอนสแตนตินประกาศว่าให้นับถือศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้าองค์เดียวและเชื่อว่ารูปเคารพทั้งหลายและเทพเจ้าอื่นๆทั้งหลายคือไม่โอเคต้องทำลายทิ้งดังนั้นอียิปต์เป็นจังหวัดหนึ่งของจักรวรรดิไบแซนไทน์ก็ต้องหันมามีศาสนาคริสต์มากขึ้นศาสนาคริสต์ก็แผ่ขยายอย่างรวดเร็วผ่านเมืองอเล็กซานเดรียแล้วคนในอียิปต์ก็หันไปนับถือศาสนาคริสต์กันแบบเยอะมากๆถึงขนาดที่ว่าคริสต์ในอียิปต์เนี่ยเขาสามารถตั้งนิกายแยกมาได้นิกายนึงเลยนะทุกคนก็คือศาสนาจักรออร์โธดอกซ์คอปติกคือเป็นคริสต์ออร์โธดอกซ์เพราะได้จากไบแซนไทน์และเป็นแบบคอปติกเพราะเป็นเนี่ยคอปติกจากภาษาคอปติกนั่นแหละที่เราพูดถึงแล้วนิกายนี้ก็คือยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะซึ่งความนิกายนี่แหละเป็นตัวที่รักษาอักษรคอปติกให้เราพอได้รู้ว่ามันมีช่วงเวลาที่มันมีช่วงเปลี่ยนผ่านศาสนาอยู่ด้วยนะคะและอักษรคอปติกภาษาคอปติกอะไรเนี่ยเป็นสิ่งเดียวของอียิปต์โบราณซึ่งก็ไม่ใช่อียิปต์โบราณแท้ๆเพราะผสมกรีกไปด้วยที่ยังหลงเหลือมาอยู่ทุกวันนี้มีคนใช้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าศาสนาจักรออร์โธดอกซ์คอปติกนี่แหละในขณะที่เฮโรกริฟิกกับเดโมติกเนี่ยเราได้แค่พยายามแกะว่าอ่านยังไงแต่ว่าไม่มีใครรู้แล้วว่าออกเสียงยังไงนะคะแล้วคิดดูว่าพอศาสนาคริสต์มารุ่งเรืองในอียิปต์ขนาดนี้มันจะมีอะไรหายไปบ้างอย่างแรก
กเลยที่วิวพูดไปเมื่อกี้เรื่องเทพเจ้าหลากหลายหายแน่ๆเพราะว่าคริสบอกว่าเธอต้องมีพระเจ้าแค่องค์เดียวและอีกอย่างหนึ่งที่หายยุคนี้แน่ๆนะคะก็คือการทำมัมมี่นั่นเองเพราะเขาเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีโลกหลังความตายพอถึงวันพิพากษาเดี๋ยวจะแบบต้องเก็บร่างกายเอาไว้ต้องเก็บชื่อเก็บวิญญาณเก็บอะไรของเขาเอาไว้ศาสนาคริสต์ไม่ได้เชื่อแบบนั้นศาสนาคริสต์เชื่อในวันพิพากษาเหมือนกันแต่ไม่ได้เชื่อเรื่องการเก็บร่างกายเขาต้องให้วิญญาณไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าอะไรของเขาดังนั้นทำไมมัมมี่ไม่จำเป็นศาสนาคริสต์ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้การทำมัมมี่มันก็เลยหายไปในยุคนี้นี่แหละแล้วพอศาสนาเดิมแทบจะไม่มีความหมายสำหรับคนแล้วอะวิหารก็ถูกทิ้งร้างภาษาที่ใช้ในวิหารยิ่งไม่ต้องพูดถึงหายไปนานละรูปเคารพเดิมก็หายไปแถมบางวิหารเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นโบสถ์คริสต์อีกถ้าไปหลายๆวิหารจะเห็นว่าเขามีการเซาะรูปเคารพเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นไม้กางเขนข้างในเลยนะคะและนี่แหละก็คือสาเหตุที่ทำให้ภาษาโบราณอย่างฮีโรกริฟิกกับเดโมติกอะหายไปเลยไม่มีใครจำได้ว่าใช้ยังไงพูดยังไงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เหมือนที่วิวบอกไปแต่นี่ไม่ใช่ตัวปิดตายอารยธรรมอียิปต์ค่ะเพราะว่าศาสนาคริสต์เนี่ยอยู่ในอียิปต์ได้แค่ไม่กี่ปีเท่านั้นก็มีอีกหนึ่งศาสนาเข้ามาและคราวนี้ล้างความเป็นอียิปต์หายเกลี้ยงเลยนั่นก็คือการมาถึงของกองทัพอาหรับที่นำเอาศาสนาอิสลามมาด้วยนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะอาณาจักรไบแซนไทน์ถูกมุสลิมยึดค่ะแน่นอนว่าอียิปต์ก็ทวนพ่วงไปด้วยเรียบร้อยนะคะแล้วคิดดูว่าอารยธรรมอียิปต์ที่โดนกัดเซาะจนแทบจะไม่เหลือเคราโครงเดิมอยู่แล้วคนรู้น้อยแบบน้อยตึ้งนึงพอโดนศาสนาอิสลามเข้าไปโป๊ะแรกๆโอเคแหละศาสนาจักรคอปติกก็ยังพอจะอยู่ได้บ้างนิดหน่อยแต่นานวันเข้าคนก็เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามตามผู้นำมากขึ้นภาษาราชการในอียิปต์จากเดิมไม่ใช้ภาษากรีกภาษาคอปติกมุสลิมเขาใช้ภาษาอาหรับกันอ่ะก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ภาษาอาหรับกันภาษาเดิมๆที่ใช้ที่ยังพอมีความยึดโยงกับอียิปต์อยู่จึ้งหนึ่งก็ยิ่งถูกผลักออกจากชีวิตประจำวันมากขึ้นวิหารโบราณทีนี้ไม่ต้องพูดถึงแทบจะถูกลบออกไปเลยนะเพราะว่ามุสลิมไม่ให้ทำรูปคนแล้วนึกภาพวิหารอียิปต์สลักรูปคนทั้งผนังอย่างเงี้ยจะไปนั่งซ้อออกแบบคริสทีละอันก็ไม่ได้ดังนั้นส่วนใหญ่ก็ถูกทิ้งร้างไปหรือบางที่ถ้ามันแบบอยู่พ้นทรายมาเห็นชัดๆเขาก็แยกชิ้นส่วนเอาวัสดุไปสร้างมัสยิดใหม่บ้างดังนั้นพวกภาษาศิลปะดั้งเดิมโบราณอะไรไม่ต้องห่วงค่ะหายเกลี้ยงในยุคนี้นะคะและอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่ทำให้เห็นชัดๆเลยว่าความเป็นอียิปต์โบราณเนี่ยหายไปก็คือตัวหอสมุดอเล็กซานเดรียค่ะที่เคยอยู่มาตั้งแต่สมัยรับอิทธิพลกรีกตอนนั้นเนี่ยเขามีการแบบว่าเก็บรวบรวมหนังสืออะไรกันเยอะแยะใช่ไหมทีเนี้ยก็เหมือนกับในคลิปที่เราเคยเล่าไปเรื่องหอสมุดอเล็กซานเดรียเต็มๆคลิปอะนะว่าความรู้ที่อยู่ในหอสมุดอเล็กซานเดรียเนี่ยมันผูกพันกับความเป็นอียิปต์โบราณกับความเป็นกรีกโบราณแล้วมันก็ผูกพันกับพวกเทพเจ้าอะไรต่างๆมากมายซึ่งมุสลิมไม่ได้โอเคกับสิ่งนี้ดังนั้นก็เลยมีการเผาหอสมุดอเล็กซานเดรียองค์ความรู้แบบอียิปต์โบราณมันก็ไปพร้อมกับหอสมุดนี่แหละนักประวัติศาสตร์บางส่วนนะคะก็เลยถือว่าตอนที่มุสลิมเข้ามาที่อียิปต์นี่แหละคือจุดตัดที่แท้จริงที่ลบอารยธรรมอียิปต์หายไปจากโลกเลยค่ะดังนั้นทุกวันนี้ถ้าเราไปที่อียิปต์เราจะไม่เห็นความเป็นอียิปต์โบราณแต่เราจะเห็นวัฒนธรรมอารยธรรมและการใช้ชีวิตของชาวมุสลิมอาหรับเพราะว่าตอนนี้ต่อให้พื้นที่ตั้งเขาไม่ได้อยู่ในทวีปเอเชียเพราะว่าเขาอยู่ทางตอนบนของแอฟริกาแต่เขามีความเป็นอาหรับมีความเป็นตะวันออกกลางมากกว่าที่จะเป็นอียิปต์แบบดั้งเดิมไม่ใช่มากกว่าต้องบอกว่าเป็น 100% เลยคือไม่เหลือความเป็นอียิปต์แบบดั้งเดิมให้เห็นแล้วนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนรู้ไหมว่าอารยธรรมอียิปต์เนี่ยเลือนหายไปจากโลกถึงขนาดที่ว่าไม่มีใครบนโลกรู้แล้วนะว่ามันมีแบบความเป็นอียิปต์ความนู่นความนี่คือเขาลืมกันไปหมดละอาจจะเหลือแบบชนพื้นเมืองที่ยังไปเจอวิหารแปลกๆบ้างอะไรแปลกๆบ้างแต่อารยธรรมอียิปต์เนี่ยกลับมาอยู่ในสายตาชาวโลกให้พวกเราได้ศึกษาได้เรียนทุกวันนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านโปเลียนโบนาปาร์ตค่ะเขาอะไปยึดอียิปต์แต่ตอนที่ไปเนี่ยเขาดันเอาพวกนักโบราณคดีเอาพวกนักมนุษยวิทยาไปด้วยดังนั้นตอนที่เขาไปถึงแล้วเขาไปเจอพวกอารยธรรมอะไรแบบเนี้ยนักวิชาการก็แบบเฮ้ยอะไรมันมีอารยธรรมอะไรแบบนี้อยู่ในโลกด้วยก็เลยไปค้นไปศึกษาไปขุดไปเริ่มขุดค้นทางโบราณคดีที่อียิปต์นะคะสุดท้ายเขาก็ค่อยๆกลับไปศึกษากลับไปแกะอักษรฮีโรกริฟิกกลับไปนู่นกลับไปนี่จนกระทั่งมันกลายมาเป็นวิชาการศึกษาประวัติศาสตร์อียิปต์อารยธรรมอียิปต์แบบที่เราได้เรียนได้พูดถึงและได้เล่ากันฟังทุกวันนี้นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่านโปเลียนโบนาปาร์ตนี่แหละค่ะก็เป็นคนที่ฟื้นความเป็นอียิปต์ให้กลับมาอยู่ในสายตาชาวโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ